ดูโซมมากเลยจะอัปเกรดเลยวันนี้ช่างเราก็จะเปลี่ยนจะใช้เป็นแบบตั้งฟิตว่าสุดท้ายครับเป็นแล้ว มาดูการขนข้าวขึ้นจากเรือครับวันนี้เราอยู่ที่พอร์ตอัมซ่าประเทศอิรักครับงานชาวอิรักจะแตกต่างจากบ้านเราครับแล้วก็จะใช้ตะข่ายแล้วก็จับเรียงกันอย่างนี้บ้านเราก็จะใช้เชือกมัดเบ็ดหนึ่งก็จะประมาณสัก40-50 ลูกครับลมแรงครับวันนี้ข้าวประมาณ 39,000 ตันนะวันนี้จะเที่ยวนี้เราจะใช้เวลาประมาณนัก10 กว่าวันนะก็จะดูภาพรวมแล้วไวครับการที่ชาร์จที่นี่ก็ไวอยู่ถ้าเรามีรถเยอะรถมาทันก็จะไวขึ้นทำ24 ชั่วโมงเป็นแต่ฝนตกท่าเรือพอร์ตอัมซ่าครับท่าเรือกลางทะเลทรายเลยออกไปหน่อยก็จะเป็นคูเวตครับอากาศเย็นครับวันนี้น่าจะประมาณ11-12 องศาครับตอนเช้านี่หมอกลงเต็มเลยครับนี่เป็นทะเลทรายเข้าไปก็จะเป็นทะเลทรายนะงานชาวอิรักผมขึ้นรถแล้วใส่ผ้าถุงทำงาน
ครับไวหลังปีใหม่แล้วน่าจะได้ออกแล้ววันละ 4,000 ตันนะครับชาร์จนี่วันที่ 4 แล้วครับของการดิชาร์จสินค้าขนไปเรื่อยๆฮะวันนี้ทำได้ประมาณ 4,000 กว่าตันนะรถอากาศเย็นมากเลยเดี๋ยวพาไปดูในระหว่างนะระหว่าง5นี่สภาพนี้เลยฮะเนี่ยทั้งหมดทั้งเรือประมาณ600,000 กระสอบนะก็สารจากเมืองไทยมาส่งอิรักเมืองไทยนี่ก็ใช้ยกคนเดียวอันนี้ต้องช่วยกันยกกันเลยแขกตัวใหญ่ยกกระสอบ50 กิโล2 คนนะไทยนี่คนงานเขมรนี่ครับคนเดียวก็ยกสบายนะนี่ดูคนงานเขมรครับตอนที่เราโหลดข้าวที่เกาะสีชังครับถอดเสื้อผ้าทำคนเดียวแล้วครับระวังกันแม่กับลูกมาทำงานในระวังครับเรือของเราเรือลำใหญ่ออกไปแล้วชาร์จไซเดนวิสดอมดักกลาสน้ำที่นี่ขึ้นลงเยอะมากครับลงแต่ละทีนี่เรือนั่งแท่นเลยโคนบานเลยนี่ฝั่งโน้นก็จะเป็นทะเลทรายอันกัสเมืองร่ำรวยน้ำมันนะซัดดัมก็ไปเยอะกันนะซัดดัมฮุสเซนปกติมาที่นี่อากาศจะร้อนน้ำช่วงกรกฎาสิงหานี่ร้อนสุดๆแถวเนี้ยอุณหภูมิก็แต่ทั้ง45-50เนี่ยช่วงนี้อากาศเย็นเช้าครับวันนี้เป็นวันที่ 6 ของการดิชาร์จสินค้าได้เยอะกันได้เยอะไวสินค้าถ้ามีเสียหายบางนิดหน่อยเห็นกระสอบข้าวมันแตกปีใหม่สัก 3-4 วันก็น่าจะเสร็จครับวันนี้วันที่30 มกราคมใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว
ากาศเย็นครับวันนี้มาดูข้าวสารแตกครับข้าวสารอย่างสวยเลยเนี่ยข้าวเจ้า100%เกรดดีแตกเยอะครับนี่จะแตกก็เทไปหมดเสียดายอยู่เหมือนกันดูนี่เราวางได้ครึ่งละแขกก็เตะฟุตบอลกันข้าวสารใส่จัมโบ้แบ็คนี่รถหมดครับรถ10 ล้อมาบรรทุกหมดคนงานก็เลยเตะฟุตบอลกันลูกน้องสดัมฮุเซนตกน้ำแน่ก็ว่ารอสักพักนะรถไม่พอรถ10 ล้อ